ยะไข่นามอมุยก็ใครกำใครนองวยมอมุยอะโตละข้องพังสตุมนาโตเรแต่จนฉันเอากายองมัดว่าไอสเลยก็กันเอามาทั้งก็มลีกะสินโปรมกาเดนะถึงถ้าวะยังงวยสระเดตุมัดนะก็ผู้ว่าก็เล่ขานำเดยุมัดวายก็มลีจุบมกเอาดูคราตุมัดวายดะแต่จนเรนะกันเอาตุมัดวายสระถึงถ้าวะยังก็มากระชานี้เพริมชาเรียกลังกบาลไงมีง่ายเทแต่กลังก็โธ่มันนามกาสวยพุ่นก็สิบเรนางง่ายดะไรติมสิบนาวทัดเอมจ่อแต่กลังสิบเพมูมาได้ดะแต่กลังก็มากระชานี้เพขันทะชาเรียมจ่อแต่ก็นามเรียมชานี้ก็แต่ดูน่าโนเพมวยเลยมิสัวนังก็ผมครั้งกุนลี่งวยดันลู่เรื่องก็แต่กลังเพกับสัตว์ก็ยามีงูสุนัยดะชิมุงกลังเพกับสัตว์นางงูนาแค่ไหนดะไรที่มุงแต่กลังสิบง่ายพุนเพก็ในดุมรูงวยพุนรูก็บ่าแต่พุนก็ลงมันในน่าเชกลังสิบเพมากับได้มันจ่อกราก็กลังสิบง่ายเพเจมาแต่ดะแต่นุ่มรูเพลูกทำตีแต่ยังก็สีครอบมัดเรนะกำลังสิบดงกว่านะเพมิดลูติมแต่นุ่มรูเพก็ทำจิกลูเอ็นทูแต่มันเรก็ง่ายดะแต่มันจะดูน่าหนอก็กบผู้อินทูกบาลูเอเพมิดุมนะกบผู้ยองยุมัดไว้ข้านำมากาเดไปยองยุมัดไว้ดะแต่ส่วนยองยุวานะมลิขะมาจุบมาเกาก็ดูเอชเลยก็มลิขะโอราครันเดน่าเชเวนุมละไงมีก็จ่าชิงเวชาเพ่เรนะจะขั้นถักงาตัวไอ้ดะแต่มาจ่อสิก็จ่าชิงเวงายังก็เงี้ยกับผู้งานาเรงดนะแต่เวนุมเพข้าก็ใครส่งไงตางไงงดนะมร้อนชันไอ้ดะแต่สุเลยเวนุมว่ามุงส่งตังงดนะชาไทยดะก็เทหลังไปสันติมส่งตังงดนะชาอัฐานง่ายดะแต่มาจ่อดูน่าหนอก็ใครปดมาอยู่ว่าเทแต่เวนุมเพทันเทกับสัตว์เขาตัดไอ้ดะชิมงแต่เทรับสาวาเรนะแต่เวนุมเพได้จ่าชิงเวเพมงทับเชลาเรนะกผู้เพมาตุดตำเรียงก็ผู้เทครุมใส่ดะแต่ส่วนครุมไอ้ชเลยกผู้ก็นาเวเงี้ยมาตุจันเพมวยงูสันได้ดะแต่ชเลยกันนาก็น้ามาดูจันเพ่ก็มัวไรติมเวนุมละไงมีเพ่ก็มัวแต่ข้าส่งไงตังไงงูสัญญังส่งตังงานน่าจะไทยตัวมันจ่อไงกับสัตว์ก็ใส่งูน่าสนตาไหนดะแต่สุเลก็พูดก็แต่เวนุมก็ผู้อ่ำดูจันเร่งูน่าสนไหนดะไรติมก็นาวมุงมาตุดนะชีสาวายลำเพ่มาตุดสนตาไหนเทผู้ไงเพะในดุมรูกบ่าง่ายมเรก็กลังกบ่าไงมานี่เพะริมชาเรงายแต่เพะกับสัตลูนามาตูแต่ในดุมรูเพะนางนั้นตูเทว่ากทำก็อย่ารีงูน่าสนใจดะก็ผู้มงก็น่าสนใจเพะมีครูไม่เทฉันละคงก็แต่มีนะกลังสิบง่ายสระเดไปตูลุงว่ามาดะแต่พ้นก็ดูไอเทก็ผู้ก็เชียนทูกบาเทแต่ในดุมรูเพก็ทำที่ก็ตัดยังแต่ในดุมรูมุงสีครบมัดวันนะกำลังสิบก็นะกำลังเพมูมุตาใส่เทก็นาวก็เชียนดันเทกำลังเพกับสัตว์ก็ตัดไอ้ดะแต่ส่วนเรนะกับสัตว์ก็ดูพังแต่กำลังครัดเสียสระก็มันตีกับบ้าแล้วไงมีตัวไอ้ดะแต่เพไลวาไลซานี่ก็ดิชาเรมาไอ้ดะช่องไลวานี่ก็มาตีไกกับไปมาจ่อมาตีหลับเพชาดิลานาสตูชาว่าใครมัวไอ้ดะพังไปไลวานี่มุงมาตีหลับมาใส่เทงามงายมาตีปอดเพชาดิลาเรนาสตูชาก็ใครมัวไอ้ดะ
ไรติมเทซอนมตีหลับเถมตีปวดเพชดูชาไอ้นี่ก็กระคุมินมาไอ้งายังมตีหลับเพติชาไอ้นี่มงอากาแต่มตีหลับปีแต่รำมูยังก็มตีปวดเฉยยังก็กเทเชมูนางูนามีจูมีแต่ดะแต่เทมเรนชามตีปวดเพลูชาไอ้นี่มงอากามตีอปวดแต่ชาปีแต่รำเชมูเรียงก็มตีหลับเฉยยังก็กเทว่าเชมูนาวางูนาแต่คูจูมิดเรียมาจ่อแต่ส่วนเรียมิดแต่ก็นะพีนัดเป็นพังว่าไอเรดะ